ศวันนี้ค่ะแดดดีมากแต่ก็ไม่กล้ากินนะอ๋อเยอะอยู่นะเนี่ยนี่น่าจะเป็นดอกเขาอันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวของที่นี่อีกจุดหนึ่งนะคะก็จะเป็นชายหาดนะคะนี่คือเดินโอ้ยนึกถึงชายหาดบ้านเรามากชายหาดเขาขาวนั่งที่จุดชมวิวก็จะได้วิวประมาณนี้นะคะวันนี้ท้องฟ้าสดใสมากอันนี้น่าจะเป็นแนวสาหร่ายหรือเปล่าคะคงไม่ใช่ปะการังนะที่สีเข้มๆคือหน้าร้อนเรามีเนียนของหน้าร้อนเดี๋ยวจะพาเดินไปดูสวนตรงโน้นนะคะในสวนก็จะประมาณนี้นะคะอากาศดีมากวันนี้ทำเป็นลำธารนะคะขึ้นมามีไฮเดรนเยียด้วยถ้าเป็นอีกฝั่งสวนก็จะเป็นสวนเล็กๆนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้ตรงโน้นนะคะอากาศดีมากอากาศดีมากๆสวยมากเลยอะ
ฝั่งนี้ก็จะออกสีม่วงๆนิดนึงนะคะไอเรเนียเหมือนกันโหต้นนั้นนี่สีเข้มเชียวชมพูออกม่วงนะคะโอ้วันนี้สวย อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมฝั่งตรงข้าม เป็นอีกมุมหนึ่งของสวนนะคะเป็นมุมตรงข้าม เดี๋ยวเดินไปทะเลกันนะคะ วันนี้ก็จะพามาเดินริมทะเลอีกทางหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นทางที่ขนานกับถนนข้างบนนะคะ แล้วก็เดินใกล้ๆทะเลนี้เลยเดินออกกำลังกายกันค่ะเนินเขา กี่รอบแล้วเนี่ยบรรยากาศดีจริงๆค่ะ
ย้อนกลับไปดูอีกฝั่งหนึ่งด้วยแล้วกันนะคะถ้าเราเดินย้อนกลับวิวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ